สวัสดีนะคะทุกคนนะคะเราจะมาทำบล็อกนะคะ1 วันของไข่มุกนะคะทุกคนนะเชื่อปะก่อนจะไปล้างหน้าแปรงฟันขออนุญาตพูดนิดนึงคือเหมือนฝนจะตกเลยฟ้าร้องตั้งแต่7 โมงแล้วมั้ง7 โมงครึ่งอะแต่ตอนนี้ยังไม่ตกนะเชื่อไหมเพิ่งพูดไปใช่ไหมว่าฝนจะตกตอนนี้ตกแล้วนะถ้าทุกคนได้ยินเสียงตกแล้วจริงๆตอนแรกก็จะไปอาบน้ำแต่ว่าฝนตกก็นอนต่อดีกว่า ว่านี่นะคะต่อไปเราก็จะมาเลือกชุดใส่ในวันนี้กันก็คือเราใส่ชุดนี้นะคะคิดไม่ออกก็ใส่ชุดเดรสไปก่อน